หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่ตึงเครียดในงานอีเวนต์และการเผชิญหน้ากับแผนการของวิเวียน อลิซเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความซับซ้อนโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแคลร์และเวโรนิก้าแคลร์ยังคงมีเสน่ห์และเข้าหาลิซด้วยความมั่นใจแต่บางครั้งเธอก็ดูเหมือนจะเล่นเกมเพื่อผลประโยชน์ในขณะที่เวโรนิก้าเริ่มเผยด้านที่อ่อนโยนและลึกลับมากขึ้นซึ่งทำให้อารมณ์ของอลิซเริ่มซับซ้อนเช้าวันหนึ่งอลิซกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนของคฤหาสน์เพื่อหาความสงบทันใดนั้นแคลร์ก็ปรากฏตัวพร้อมกับกาแฟ2 แก้วในมือฉันคิดว่าคุณอาจจะต้องการสิ่งนี้แคลร์พูดด้วยรอยยิ้มอลิซรับกาแฟมาด้วยความลังเลคุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้หรอกนะบางทีฉันแค่ชอบใช้เวลากับคุณแคลร์ตอบพร้อมกับจ้องตาอลิซระหว่างที่พวกเธอพูดคุยแคลร์เปิดใจเล่าเรื่องชีวิตของเธอว่าเธอต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองในวงการธุรกิจและความคาดหวังที่ครอบครัวมีต่อเธอคุณรู้ไหมอลิซฉันไม่เคยเจอใครที่ดูเหมือนจะสนใจสิ่งที่ฉันเป็นจริงๆแบบคุณมาก่อนคำพูดนั้นทำให้อลิซรู้สึกทั้งอึดอัดและสับสนเธอไม่แน่ใจว่าแคลร์กำลังพูดความจริงหรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมที่แคลร์กำลังเล่นในคืนนั้นอลิซได้ยินเสียงดนตรีเปียโนที่ดังมาจากห้องรับรองของคฤหาสน์เธอเดินตามเสียงไปและพบว่าเวโรนิก้ากำลังเล่นเปียโนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์เธอหยุดยืนที่หน้าประตูและฟังเพลงที่แฝงไปด้วยความเศร้าและความลึกซึ้งคุณเล่นเก่งมากอลิซพูดเบาๆหลังจากเพลงจบเวโรนิก้าหันมามองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ยากจะอธิบายบางครั้งเพลงช่วยบอกสิ่งที่คำพูดทำไม่ได้อลิซเดินเข้ามานั่งใกล้ๆคุณกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ทำไมคุณถึงดูเหมือนมีอะไรในใจเสมอเวโรนิก้ายิ้มเล็กน้อยฉันคิดว่าคุณเริ่มเข้าใจแล้วนะเวโรนิก้าเล่าเรื่องในอดีตของเธอเกี่ยวกับการเติบโตในครอบครัวที่มีแต่ความเยือกเย็นและเหตุผลที่เธอสร้างกำแพงขึ้นรอบตัวเองฉันเคยเชื่อว่าความรักคือจุดอ่อนแต่คุณทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่ามันอาจไม่เป็นแบบนั้นคำพูดของเวโรนิก้าทำให้อลิซรู้สึกถึงบางอย่างในใจเธอที่เต้นแรงขึ้นในวันถัดมาขณะที่อลิซกำลังช่วยทีมงานจัดเตรียมอีเวนต์ใหม่แคลร์และเวโรนิก้าเผชิญหน้ากันในห้องประชุมโดยบังเอิญคุณดูจะชอบเล่นเกมนะเวโรนิก้าแต่คราวนี้คุณกำลังเล่นกับคนที่ฉันสนใจแคลร์พูดเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยความท้าทายเวโรนิก้ายิ้มก่อนจะตอบกลับฉันไม่ได้เล่นเกมอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าคุณสนใจเธอจริงๆบางทีคุณควรเริ่มถามตัวเองว่าคุณกำลังทำเพื่ออะไรบรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมายอลิซเริ่มรู้สึกถึงความซับซ้อนในความสัมพันธ์ของเธอกับทั้งสองคนแคลร์เป็นคนที่เธอรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ด้วยในขณะที่เวโรนิก้าคือปริศนาที่เธออยากไขในคืนหนึ่งอลิซเขียนบันทึกในสมุดของเธอฉันไม่รู้ว่าหัวใจของฉันกำลังบอกอะไรฉันกลัวที่จะเชื่อใจแต่ฉันก็ไม่สามารถเพิกเฉยความรู้สึกที่เติบโตขึ้นในตัวฉันได้อลิซมองดูทะเลในยามค่ำคืนใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบฉันควรเชื่อใจใครและฉันจะเดินต่อไปบนเส้นทางนี้ยังไงในขณะที่สายลมพัดผ่านอลิซรู้ว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาหลังจากบทสนทนาที่เต็มไปด้วยอารมณ์
และความซับซ้อนในหัวใจอลิซรู้ว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ในเกมนี้อีกต่อไปการแข่งขันเข้าสู่จุดที่ทุกคนต้องแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และสำหรับอลิซโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์มีเพียงครั้งเดียวการแข่งขันครั้งต่อไปเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูรีสอร์ทเล็กๆที่ถูกทิ้งร้างในพื้นที่ใกล้เคียงโดยผู้ที่สามารถพลิกโฉมรีสอร์ทนี้ให้ดึงดูดลูกค้าได้มากที่สุดจะได้รับคะแนนสูงสุดปัญหารีสอร์ทนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลการเดินทางยากลำบากและทรัพยากรที่มีอยู่น้อยมากอลิซตัดสินใจเสนอไอเดียที่ท้าทายที่สุดการปรับเปลี่ยนรีสอร์ทให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนเชิงอนุรักษ์ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนทีมงานของเธอบางคนลังเลและสงสัยว่าไอเดียนี้จะได้ผลหรือไม่แต่อลิซมองไปที่พวกเขาและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเราอาจไม่มีทรัพยากรหรูหราเหมือนคนอื่นแต่เรามีจุดเด่นที่พวกเขาไม่มีความจริงใจในการสร้างสิ่งที่มีความหมายในขณะที่อลิซเริ่มลงมือเธอพบว่าโครงการของเธอเจออุปสรรคมากมายตั้งแต่การขาดเงินทุนไปจนถึงปัญหาการประสานงานกับชาวบ้านในพื้นที่ในตอนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามแผนเวโรนิก้าปรากฏตัวที่ไซรีสอร์ทคุณดูเหมือนคนที่กำลังพยายามทำอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเองเวโรนิก้ากล่าวพลางยืนกอดอกมองอลิซด้วยรอยยิ้มเล็กๆแล้วคุณมาที่นี่ทำไมอลิซถามกลับแม้จะรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่เห็นเธอเวโรนิก้าหยิบเอกสารบางอย่างออกมาฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังมีปัญหากับงบประมาณและบังเอิญว่าฉันรู้จักคนที่สนใจในโครงการเชิงอนุรักษ์ฉันคิดว่าคุณอาจต้องการความช่วยเหลืออลิซมองเธออย่างไม่เชื่อคุณช่วยฉันเพราะอะไรหรือว่านี่ก็แค่เกมของคุณอีกครั้งเวโรนิก้ายิ้มและตอบบางทีฉันอาจจะอยากเห็นว่าคุณทำอะไรได้จริงๆหรือบางทีฉันอาจจะอยากอยู่ข้างคุณสักครั้งด้วยความช่วยเหลือของเวโรนิก้าอลิซสามารถเจรจากับนักลงทุนรายหนึ่งที่สนใจแนวคิดรีสอร์ทเชิงอนุรักษ์นักธุรกิจผู้นี้ตกหลุมรักไอเดียของอลิซที่ให้ความสำคัญกับธรรมชาติและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนท้องถิ่นการร่วมมือระหว่างอลิซและเวโรนิก้าทำให้รีสอร์ทเริ่มเป็นรูปเป็นร่างในเวลาอันรวดเร็วแต่ในระหว่างที่ทำงานร่วมกันอลิซเริ่มสังเกตว่าเวโรนิก้ามีท่าทางที่เปลี่ยนไปหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานทั้งสองนั่งพักอยู่ริมทะเลใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวคุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมคุณถึงอยากชนะเกมนี้เวโรนิก้าถามขณะมองทะเลอลิซนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบบางทีฉันอาจไม่ได้อยากชนะเพราะเงินฉันแค่อยากพิสูจน์ว่าฉันมีคุณค่าที่มากกว่าความล้มเหลวในอดีตเวโรนิก้าหันมามองเธอดวงตาที่เคยเยือกเย็นดูอบอุ่นขึ้นคุณมีคุณค่าในสายตาคนอื่นอยู่แล้วแต่ดูเหมือนคุณยังไม่ยอมรับมันเองคำพูดนั้นทำให้อลิซรู้สึกเหมือนหัวใจเธอกำลังเต้นแรงขึ้นเธอเริ่มรู้ว่าความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับเวโรนิก้าไม่ใช่แค่ความร่วมมือธรรมดาในวันสุดท้ายก่อนการนำเสนอรีสอร์ทอุปกรณ์สำคัญสำหรับการจัดกิจกรรมกลางแจ้งของอลิซถูกขโมยไปทีมงานต่างตื่นตระหนกและคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้จบลงแล้วแต่อลิซกลับตัดสินใจเสี่ยงเธอรวบรวมชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมกิจกรรมแทนอุปกรณ์ที่หายไปด้วยความช่วยเหลือของเวโรนิก้าพวกเขาจัดการสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครให้กับนักลงทุน
รีสอร์ทกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเป็นการพิสูจน์ว่าแนวคิดของอลิซไม่ใช่แค่ภาพในจินตนาการแต่สามารถสร้างความสุขที่แท้จริงได้หลังจากงานนำเสนอสำเร็จอลิซยืนมองรีสอร์ทที่เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกภูมิใจเวโรนิก้าเดินเข้ามาใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นกว่าเดิมฉันคิดว่าคุณไม่ได้แค่ให้โอกาสรีสอร์ทนี้เป็นครั้งที่2แต่คุณยังให้โอกาสตัวเองด้วยอลิซหันไปมองเธอดวงตาของทั้งสองสบกันในความเงียบที่บอกทุกความรู้สึกโดยไม่ต้องใช้คำพูดบางทีคุณอาจจะพูดถูกอลิซตอบพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของเวโรนิก้าเต้นแรงอลิซนั่งอยู่ในห้องสมุดของคฤหาสน์ท่ามกลางความเงียบสงบแต่ในหัวของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามหลังจากเหตุการณ์ที่รีสอร์ทเธอเริ่มรู้สึกถึงความซับซ้อนในตัวของเวโรนิก้าที่ไม่สามารถคาดเดาได้ในขณะที่เธอกำลังอ่านหนังสือเสียงประตูเปิดออกอย่างแผ่วเบาเวโรนิก้าเดินเข้ามาพร้อมกับสมุดบันทึกเล่มเล็กในมือดูเหมือนคุณกำลังหาคำตอบบางอย่างเวโรนิก้าพูดขณะเดินเข้ามาใกล้คุณรู้บางอย่างเกี่ยวกับอดีตของฉันใช่ไหมอลิซถามตรงไปตรงมาเวโรนิก้ายิ้มมุมปากก่อนจะเปิดสมุดบันทึกในมือเธอและพูดว่าฉันไม่ได้แค่รู้ฉันอยู่ที่นั่นในวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปสำหรับคุณเวโรนิก้าเล่าให้อลิซฟังว่าเมื่อ10 ปีก่อนเธอเคยทำงานให้กับย่าลอเรตตาในฐานะที่ปรึกษาทางธุรกิจแต่หน้าที่หนึ่งที่ลอเรตตามอบให้เธอคือการตรวจสอบครอบครัวของอลิซและตัดสินใจว่าอลิซควรได้รับการดูแลอย่างไรฉันเป็นคนที่แนะนำให้ลอเรตตาส่งคุณไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์เวโรนิก้าพูดอย่างเยือกเย็นคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดในหัวของอลิซเธอจ้องเวโรนิก้าอย่างไม่เชื่อสายตาคุณทำแบบนั้นได้ยังไงคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำให้ฉันรู้สึกยังไงฉันรู้ว่ามันดูเหมือนโหดร้ายเวโรนิก้าตอบแต่ในตอนนั้นฉันเชื่อว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณฉันไม่ได้ต้องการทำร้ายคุณแต่ฉันต้องทำให้แน่ใจว่าคุณจะปลอดภัยอลิซยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมเวโรนิก้าถึงกล้าตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิตของเธอแบบนั้นคุณรู้ไหมว่าเพราะเรื่องนั้นฉันไม่เคยเชื่อใจใครได้อีกเลยแม้กระทั่งเรื่องความรักฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรจริงๆอลิซพูดเสียงสั่นเวโรนิก้าจ้องมองเธอด้วยสายตาที่แสดงความเสียใจแต่กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นคุณคิดว่าความรักคืออะไรล่ะคุณบอกว่าคุณไม่เชื่อใจมันแต่บางทีคุณอาจไม่เคยให้โอกาสตัวเองที่จะเข้าใจมันเวโรนิก้าเริ่มใช้คำพูดที่เหมือนท้าทายอลิซความรักไม่ใช่สิ่งที่คุณแค่รู้สึกมันคือสิ่งที่คุณเลือกที่จะเปิดใจหรือคุณเลือกที่จะกลัวและปิดตัวเองไปตลอดชีวิตแล้วคุณล่ะอลิสโตกลับคุณดูเหมือนคนที่ปิดตัวเองมากกว่าฉันอีกคุณกล้าเรียกสิ่งนั้นว่าความรักเหรอเวโรนิก้าหัวเราะเบาๆบางทีฉันก็เหมือนคุณฉันไม่เชื่อว่าความรักจะช่วยอะไรได้ในโลกของเราแต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันอาจคิดผิดทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นอลิซถามเวโรนิก้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเพราะคุณทำให้ฉันเริ่มคิดว่าความรักอาจไม่ใช่จุดอ่อนอย่างที่ฉันเคยเชื่ออลิซเริ่มมองเวโรนิก้าในมุมที่ต่างออกไปเธอเริ่มเข้าใจว่าเวโรนิก้าไม่ได้แค่เป็นคนที่เยือกเย็นและมีเหตุผลเสมอแต่เธอเองก็มีบาดแผลและความกลัวในตัวเองในคืนเดียวกันขณะที่อลิซเดินออกจากห้องสมุดเธอหยุดอยู่หน้าประตูและหันกลับไปพูดกับเวโรนิก้า
ฉันยังไม่พร้อมจะให้อภัยคุณแต่ฉันอยากเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเลือกทำในสิ่งที่คุณทำเวโรนิก้ายิ้มเล็กๆนั่นเป็นก้าวแรกที่สำคัญและฉันยินดีที่จะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังอลิซกลับมาที่ห้องของเธอคำพูดของเวโรนิก้ายังคงก้องอยู่ในหัวความรักคือสิ่งที่คุณเลือกเธอเริ่มสงสัยว่าบางทีเธออาจจะไม่เข้าใจความรักเลยจริงๆและการพบกับเวโรนิก้าอาจเป็นโอกาสที่จะช่วยให้เธอค้นพบคำตอบค่ำคืนที่ดูเหมือนสงบสุขกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายเช้าวันรุ่งขึ้นทีมงานของรีสอร์ทพบว่าห้องเก็บอุปกรณ์อีเวนต์สำคัญถูกทำลายทั้งเวทีเครื่องเสียงและอุปกรณ์ตกแต่งเสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้สิ่งที่ทำให้เรื่องราวซับซ้อนคือร่องรอยที่พบในที่เกิดเหตุบ่งบอกว่าไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุแต่ดูเหมือนเป็นการลอบทำลายโดยเจตนาข่าวการลอบทำลายแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในกลุ่มผู้แข่งขันทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัยวิเวียนเป็นคนแรกที่พูดออกมานี่มันชัดเจนว่ามีใครบางคนในกลุ่มเรากำลังเล่นสกปรกใครจะเสียผลประโยชน์ถ้าอีเวนต์นี้สำเร็จแคลร์ตอบโต้กลับทันทีฉันคิดว่าไม่ควรกล่าวหาใครจนกว่าจะมีหลักฐานคุณอาจจะทำตัวน่าสงสัยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเอลอยผู้ดูแลการแข่งขันเข้ามาแทรกการกล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐานจะไม่ช่วยอะไรเราจะเริ่มต้นการสอบสวนและจนกว่าจะได้คำตอบทุกคนควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการจัดการผลกระทบอลิซที่มองสถานการณ์อยู่เงียบๆเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเธอหันไปหาเวโรนิก้าผู้ซึ่งดูนิ่งสงบอย่างไม่น่าเชื่อคุณไม่สงสัยอะไรบ้างเหรออลิซถามเวโรนิก้ายิ้มเล็กน้อยฉันสงสัยทุกคนรวมถึงตัวคุณด้วยอลิซจ้องเธออย่างไม่พอใจนี่คุณคิดว่าฉันจะทำเรื่องแบบนี้เหรอไม่หรอกเวโรนิก้าตอบแต่ในเกมแบบนี้ทุกคนมีแรงจูงใจของตัวเองฉันแค่เตือนคุณว่าอย่าประมาททั้งสองตัดสินใจที่จะสืบเรื่องราวด้วยตัวเองพวกเขาเริ่มต้นจากการพูดคุยกับพนักงานของรีสอร์ทและตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ในระหว่างการตรวจสอบพนักงานคนหนึ่งเล่าว่าในคืนก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นเงาของบุคคลในชุดสีดำเดินเข้าไปในพื้นที่เก็บอุปกรณ์แต่ไม่สามารถระบุตัวตนได้กล้องวงจรปิดแสดงภาพที่เบลอของใครบางคนกำลังเปิดประตูห้องเก็บอุปกรณ์ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนแต่ภาพกลับไม่ชัดเจนพอที่จะระบุได้ว่าเป็นใครนี่มันเหมือนถูกตั้งใจทำให้ดูคลุมเครือเวโรนิก้ากล่าวอลิซพยักหน้าเหมือนคนทำรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดและจงใจหลีกเลี่ยงไม่ให้จับภาพได้ชัดเจนในช่วงบ่ายของวันเดียวกันกลุ่มผู้แข่งขันรวมตัวกันในห้องประชุมเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าในการสืบสวนแต่กลับกลายเป็นเวทีการปะทะคารมวิเวียนกล่าวหาว่าแคลร์มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากเธอเป็นคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดหากงานถูกยกเลิกแคลร์โต้กลับด้วยน้ำเสียงเย้ยๆฉันมีไอเดียที่ดีกว่าที่จะเอาชนะคุณโดยไม่ต้องทำรอบกัดแบบนี้ขณะที่สถานการณ์กำลังร้อนแรงเซเลนาซึ่งมักเงียบขรึมพูดขึ้นบางทีเราควรสงสัยคนที่ดูเหมือนจะไม่ได้พยายามอะไรเลยนั่นอาจเป็นการซ่อนเจตนาที่แท้จริงทุกสายตาหันไปมองเวโรนิก้าอลิซพบว่าเวโรนิก้าเริ่มเป็นเป้าหมายของความสงสัยเธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับเวโรนิก้าโดยตรง
คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าอลิซถามเวโรนิก้ามองเธอด้วยสายตาเยือกเย็นก่อนจะตอบฉันไม่มีความจำเป็นต้องทำลายอะไรถ้าฉันอยากชนะฉันจะชนะด้วยวิธีของฉันแล้วทำไมคุณถึงไม่ปกป้องตัวเองจากข้อกล่าวหาเพราะบางครั้งการแสดงความบริสุทธิ์ใจเกินไปจะทำให้คุณดูน่าสงสัยมากขึ้นเวโรนิก้าตอบด้วยรอยยิ้มในคืนนั้นอลิซกลับมานั่งคิดในห้องพักของเธอรู้สึกว่าไม่มีใครในกลุ่มที่สามารถไว้ใจได้อย่างเต็มที่รวมถึงเวโรนิก้าใครบางคนกำลังเล่นเกมที่อันตรายและฉันต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่จะสายเกินไปเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบที่เตือนเธอว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่แท้จริงย่าลอเรตตาทิ้งจดหมายลับฉบับสุดท้ายไว้ในห้องประชุมใหญ่ของคฤหาสน์ผู้แข่งขันทุกคนรวมตัวกันพร้อมกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันเอลอยผู้ดูแลการแข่งขันเปิดข้อความของลอเรตตาต่อหน้าทุกคนหากคุณต้องการพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับมรดกของฉันคุณจะต้องสร้างสิ่งที่สะท้อนถึงหัวใจของฉันโรงแรมแห่งรักสถานที่ที่ผสมผสานความหรูหราความอบอุ่นและความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือนภารกิจทุกคนต้องออกแบบและนำเสนอแนวคิดโรงแรมแห่งรักในฝันโดยไม่เพียงแค่เน้นความหรูหราแต่ต้องแสดงถึงความเข้าใจในความสัมพันธ์และความรู้สึกเวลา3 สัปดาห์เกณฑ์การตัดสินการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์ความเข้าใจในมนุษย์และความสามารถในการดำเนินธุรกิจวิเวียนยิ้มเยาะและกล่าวอย่างมั่นใจโรงแรมแห่งรักนี่มันเรื่องง่ายฉันจะสร้างสถานที่ที่ลูกค้าจ่ายเงินแค่เพื่อความฝันของพวกเขาแคลร์ตอบกลับด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะคุณอาจจะเข้าใจแค่รักในกระเป๋าสตางค์ฉันว่าคุณจะพลาดจุดสำคัญไปเซเลน่านั่งเงียบขรึมตามปกติแต่เธอจ้องมองไปรอบๆอย่างสงบเสงี่ยมส่วนอลิซเธอเงียบอยู่ครู่หนึ่งเพราะคำว่าโรงแรมแห่งรักดูเหมือนจะท้าทายสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาโดยตลอดอลิซตัดสินใจเดินทางกลับไปยังสถานที่ที่เธอเติบโตมาในวัยเด็กซึ่งเป็นบ้านอุปถัมภ์หลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำเธอพูดคุยกับผู้คนในละแวกนั้นและเริ่มระลึกถึงสิ่งที่เธอคิดว่าสำคัญในชีวิตระหว่างการเดินทางเธอจดบันทึกถึงสิ่งที่เธออยากสร้างในโรงแรมของเธอห้องที่บอกเล่าเรื่องราวทุกห้องพักจะมีทีมเฉพาะที่สะท้อนเรื่องราวความรักในหลากหลายรูปแบบเช่นความรักในครอบครัวมิตรภาพและความรักที่ไม่สมหวังพื้นที่อบอุ่นมีส่วนที่ลูกค้าสามารถเขียนบันทึกความทรงจำและแบ่งปันให้กับผู้อื่นความยั่งยืนโรงแรมจะใช้วัสดุจากชุมชนท้องถิ่นและให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันอลิซพบว่าเวโรนิก้าซึ่งมักดูเหมือนไม่แสดงอารมณ์กลับมีแนวคิดที่ตรงกันข้ามเวโรนิก้าเสนอไอเดียที่หรูหราและเยือกเย็นโรงแรมที่เต็มไปด้วยความล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าระดับสูงบริการที่ไร้ที่ติเพื่อสร้างความประทับใจที่ไม่มีใครลืมคุณดูเหมือนจะมองความรักเป็นธุรกิจมากกว่าความรู้สึกอลิซพูดเวโรนิก้าตอบกลับด้วยสายตาที่มีทั้งความเยือกเย็นและความอ่อนโยนบางทีฉันอาจจะมองความรักแบบนั้นเพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเข้าใจแต่ฉันคิดว่าคุณอาจจะช่วยฉันเปลี่ยนมุมมองนั้นได้ในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนการนำเสนอไฟไม่เกิดขึ้นในพื้นที่เก็บตัวอย่างงานออกแบบของอลิซแม้จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่เธอสูญเสียวัสดุและเอกสารสำคัญที่ใช้ในการสร้างแบบจำลอง ทุกคนเริ่มสงสัยว่าอาจเป็นการลอบทำลายของคู่แข่ง คุณจะยอมแพ้ไหม เวโรนิก้าถามอลิซในเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันไม่มีทางยอมแพ้ ฉันจะสร้างมันใหม่ อลิซตอบด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ในวันสุดท้ายของการนำเสนอผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนได้แสดงผลงานของตนเอง วิเวียนนำเสนอโรงแรมที่เต็มไปด้วยความหรูหราสุดขีดเหมาะสำหรับลูกค้า VIP เท่านั้น แคลร์เน้นบรรยากาศโรแมนติกหวานแหววที่ออกแบบมาเพื่อคู่รักโดยเฉพาะ เซเลนาสร้างโรงแรมที่สะท้อนถึงความรักในศิลปะและความสงบ เมื่อถึงตาของอลิซเธอนำเสนอด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจ โรงแรมของฉันไม่ใช่แค่สถานที่พักผ่อนแต่คือพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมาสัมผัสความรักในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าคุณจะเคยพบความสุขในความรักหรือแม้แต่เคยเจ็บปวดจากมันทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองและที่นี่คือสถานที่ที่เรื่องราวเหล่านั้นจะได้รับการยอมรับและแบ่งปันการนำเสนอของอลิซสร้างความประทับใจให้ทุกคนรวมถึงเวโรนิก้าหลังจากการนำเสนอเวโรนิก้าเดินเข้ามาหาอลิซฉันไม่เคยคิดว่าความรักจะสามารถถูกแสดงออกมาแบบนี้ได้คุณทำให้ฉันเริ่มเชื่อว่ามันอาจมีความหมายมากกว่าที่ฉันคิดอลิซมองเธอและยิ้มบางทีความรักไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเข้าใจเสมอไปบางครั้งเราก็แค่ต้องรู้สึกมันหลังจากการนำเสนอแนวคิดโรงแรมแห่งรักจบลงอลิซได้รับคำชื่นชมจากคณะกรรมการและเพื่อนผู้เข้าแข่งขันบางคนแม้ว่าความเสียหายจากเหตุการณ์ไฟไม่จะเกือบทำให้เธอต้องล้มเลิกแต่เธอก็สามารถสร้างสิ่งที่น่าประทับใจขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรก็ตามความสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไม่ยังคงอยู่ในใจของอลิซเธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติและเบื้องหลังอาจไม่ใช่แค่อุบัติเหตุอลิซกำลังจัดเก็บเอกสารในห้องสมุดของคฤหาสน์เมื่อเธอสะดุดตากับเศษกระดาษที่ตกอยู่ใต้โต๊ะมันเป็นรายการสั่งซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์จุดไฟที่ไม่ควรอยู่ในบัญชีรายจ่ายของรีสอร์ทชื่อของผู้สั่งซื้อในรายการทำให้เธอตัวเย็นเฉียบเวโรนิก้าฟอลคอนอลิซจ้องมองชื่อในกระดาษนั้นราวกับมันเป็นเงาที่สะท้อนถึงความไว้ใจที่เธอมีต่อเวโรนิก้าในคืนนั้นอลิซพยายามหาคำตอบจากใจตัวเองเธอเริ่มทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เวโรนิก้าเข้ามาช่วยเหลือเธอไปจนถึงบทสนทนาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความรักเธอช่วยฉันไว้หลายครั้งแต่ถ้าเธอคือคนที่ทำลายทุกอย่างตั้งแต่ต้นล่ะอลิซพึมพำกับตัวเองเช้าวันถัดมาอลิซเดินไปหาเวโรนิก้าที่ระเบียงคฤหาสน์ซึ่งเธอกำลังจิบกาแฟและมองทะเลด้วยสีหน้าที่สงบฉันต้องการคำอธิบายอลิซเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดเวโรนิก้าหันมามองดวงตาของเธอไม่ได้แสดงความตกใจแต่กลับมีความสงสัยเรื่องอะไรล่ะอลิซยื่นกระดาษรายการสั่งซื้อให้เธอดูนี่มันชื่อคุณเกี่ยวข้องกับไฟไม่ครั้งนั้นหรือเปล่าเวโรนิก้าจ้องมองกระดาษอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นคุณคิดว่าฉันเป็นคนทำเหรออลิซนิ่งเงียบรู้สึกว่าคำตอบของเธออาจนำไปสู่การแตกหักฉันไม่อยากเชื่อแบบนั้นแต่หลักฐานมันชี้มาที่คุณแล้วคุณจะให้ฉันคิดยังไงเวโรนิก้าวางแก้วกาแฟลงและยืนขึ้นฉันจะไม่แก้ตัวฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใครจะไว้ใจได้ง่ายๆแต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้ท
แล้วทำไมชื่อคุณถึงอยู่ในนี้อลิซถามเสียงดังขึ้นเพราะมีคนอยากให้คุณคิดว่าฉันทำเวโรนิก้าตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นใครบางคนกำลังเล่นเกมนี้อย่างชาญฉลาดและพวกเขารู้ว่าคุณจะเริ่มสงสัยฉันก่อนคำพูดของเวโรนิก้าทำให้อลิซเริ่มสงสัยว่าเธออาจตกเป็นเหยื่อของแผนที่ซับซ้อนเธอตัดสินใจไปพูดคุยกับเซเลนาซึ่งมีทักษะในการสืบหาเบาะแสคุณคิดว่ามีใครที่ได้ประโยชน์จากการทำลายงานของฉันอลิซถามเซเลนาพูดเสียงเรียบทุกคนในเกมนี้มีแรงจูงใจแต่บางคนเก่งในการซ่อนเจตนาของตัวเองมากกว่าคนอื่นในขณะที่อลิซกำลังตามหาคำตอบเธอได้พบวิเวียนในโถงทางเดินวิเวียนยิ้มเยาะขณะพูดคุณดูจะตื่นเต้นกับการสืบสวนนี้นะอลิซคุณรู้บางอย่างใช่ไหมอลิซถามตรงๆบางทีวิเวียนตอบด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์แต่คุณอาจไม่อยากได้ยินคำตอบนั้นหรอกเพราะมันจะทำให้คุณสงสัยคนที่คุณคิดว่าไว้ใจที่สุดอลิซกลับมาพบเวโรนิก้าอีกครั้งพร้อมกับความรู้สึกที่ซับซ้อนฉันอยากเชื่อคุณแต่ทุกอย่างมันยากเหลือเกินคุณทำให้ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉันไว้ใจได้แต่ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นจริงแค่ไหนเวโรนิก้ามองเธอด้วยดวงตาที่แสดงความเจ็บปวดฉันไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับฉันแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันไม่ได้ทำลายคุณอลิซถอนหายใจและพยักหน้าฉันจะหาคำตอบให้ได้เพราะฉันไม่อยากเสียความสัมพันธ์นี้ไปเพราะความเข้าใจผิดอลิซกลับมานั่งอยู่ในห้องของเธอพร้อมกับคำถามในหัวถ้าเธอพูดความจริงใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้และฉันจะยังเชื่อใจเวโรนิก้าได้อีกไหมแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังอันเลือนลางในใจเธอหลังจากเหตุการณ์ลอบทำลายรีสอร์ททุกคนในกลุ่มต้องการพักจากบรรยากาศที่ตึงเครียดเอลอยจึงมอบหมายให้อลิซและเวโรนิก้าเดินทางไปที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลซึ่งเป็นทรัพย์สินอีกแห่งหนึ่งของลอเรตตาเพื่อจัดการสำรวจและประเมินความเป็นไปได้สำหรับโปรเจกต์ใหม่แค่ฉันกับเธอเหรออลิซถามเอลอยด้วยความสงสัยใช่คุณสองคนดูเหมาะสมที่สุดที่จะจัดการเรื่องนี้และฉันคิดว่ามันอาจช่วยให้พวกคุณเข้าใจกันมากขึ้นเอลอยตอบด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เมื่อมาถึงบ้านพักตากอากาศทั้งสองพบว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เงียบสงบและงดงามบ้านพักตั้งอยู่บนหน้าผามองเห็นวิวทะเลสุดลูกหูลูกตาท้องฟ้าสีครามและลมทะเลที่พัดเบาๆทำให้บรรยากาศแตกต่างจากความวุ่นวายที่พวกเธอเคยเจอฉันไม่คิดว่าฉันจะได้มาที่นี่ในสถานการณ์แบบนี้อลิซพูดพลางมองวิวบางทีนี่อาจเป็นโอกาสให้เราหยุดพักจากเกมบ้าๆนั่นเวโรนิก้าตอบขณะวางกระเป๋าลงทั้งสองเริ่มสำรวจพื้นที่ของบ้านพักด้วยกันเพื่อวางแผนปรับปรุงและพัฒนาโปรเจกต์พวกเธอต้องพูดคุยและแบ่งปันไอเดียอย่างใกล้ชิดขณะที่อลิซกำลังตรวจสอบห้องครัวเวโรนิก้าก็เดินเข้ามาอย่างเงียบๆคุณดูเหมือนจะมีความสุขมากตอนทำงานแบบนี้อลิซหันมายิ้มมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังสร้างอะไรบางอย่างที่มีความหมายแล้วคุณล่ะเวโรนิก้ายิ้มบางทีฉันอาจจะชอบทำงานกับคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรในคืนที่สองของการเดินทางพายุรุนแรงพัดเข้ามาอย่างกระทันหันฝนตกหนักและลมแรงทำให้ไฟฟ้าดับบ้านพักกลายเป็นสถานที่มืดมิดที่มีเพียงเสียงฟ้าร้องและแสงจากเทียน
อลิซและเวโรนิก้านั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเงาของเปลวเทียนสะท้อนอยู่บนใบหน้าของทั้งสองนี่มันเหมือนฉากในนิยายเลยอลิซพูดเบาๆพลางหัวเราะเวโรนิก้าจ้องเธอด้วยสายตาที่ลึกล้ำแล้วในนิยายนั้นตัวเอกทั้งสองคนจะทำอะไรต่อคำถามนั้นทำให้อลิซนิ่งไปใจของเธอเต้นแรงอาจจะอลิซพึมพำเปิดใจพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยกล้าพูดมาก่อนเวโรนิก้าโน้มตัวมาข้างหน้าดวงตาของเธอสะท้อนแสงจากเทียนคุณรู้ไหมอลิซฉันมักไม่เชื่อในความรักหรือแม้แต่ความสัมพันธ์แต่คุณทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่าบางทีฉันอาจพลาดอะไรไปอลิซรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอจะหยุดเต้นเธอจ้องมองเวโรนิก้าและกล้าพูดในสิ่งที่เธอเก็บไว้ในใจมานานฉันก็เหมือนกันฉันเคยคิดว่าความรักคือความเจ็บปวดแต่คุณทำให้ฉันรู้ว่ามันอาจมีด้านที่สวยงามมากกว่านั้นเวโรนิก้ายิ้มบางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการปกป้องตัวเองอีกต่อไปในขณะที่พายุยังคงพัดแรงเวโรนิก้าลุกขึ้นและยื่นมือให้อลิซเต้นรำกับฉันได้ไหมคุณเต้นรำเป็นด้วยเหรออลิซพูดพลางหัวเราะแต่เธอก็ยื่นมือออกไปทั้งสองเต้นรำท่ามกลางแสงเทียนและเสียงพายุที่ดังก้องมันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองคนลืมทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวราวกับว่ามีเพียงพวกเธอในโลกใบนี้เช้าวันถัดมาท้องฟ้ากลับมาแจ่มใสอลิซและเวโรนิก้านั่งจิบกาแฟด้วยกันที่ระเบียงทั้งสองไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่ความเงียบระหว่างพวกเธอกลับเต็มไปด้วยความเข้าใจคุณคิดว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนอลิซถามเวโรนิก้าหันมามองเธอมันจะอยู่ตราบใดที่เราทำให้มันอยู่ได้และตอนนี้ฉันคิดว่าฉันอยากให้มันอยู่ตลอดไปในขณะที่ทั้งสองเก็บกระเป๋าเตรียมกลับอลิซรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงทำให้เธอค้นพบความรู้สึกของตัวเองแต่ยังทำให้เธอเข้าใจว่าบางครั้งความรักก็ไม่ต้องการคำอธิบายเพียงแค่การยอมรับว่ามันมีอยู่จริงเช้าวันใหม่ที่อลิซกลับมาที่คฤหาสน์หลังจากทริปกับเวโรนิก้าบรรยากาศในคฤหาสน์เต็มไปด้วยความสงบแต่ในใจของอลิซกลับไม่เป็นเช่นนั้นเธอยังรู้สึกถึงคำพูดและสัมผัสของเวโรนิก้าที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงในขณะที่อลิซกำลังเดินเล่นในสวนของคฤหาสน์แคลร์ปรากฏตัวขึ้นเธอสวมเสื้อผ้าลำลองที่ดูเรียบง่ายแต่กลับเพิ่มเสน่ห์ในแบบของเธออลิซฉันมีเรื่องจะพูดแคลร์เริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจังอลิซมองเธอด้วยความสงสัยเรื่องอะไรเหรอแคลร์สูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดฉันรู้ว่ามันอาจฟังดูแปลกแต่ฉันต้องบอกความจริงฉันชอบคุณมาตั้งแต่วันแรกที่เราพบกันคำสารภาพของแคลร์ทำให้อลิซนิ่งงันเธอไม่เคยคาดคิดว่าแคลร์จะพูดออกมาตรงๆแบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องตอบฉันตอนนี้แคลร์กล่าวต่อแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันชอบคุณในแบบที่คุณเป็นไม่ใช่เพราะการแข่งขันนี้ไม่ใช่เพราะสถานะหรือความสำเร็จฉันแค่อยากอยู่ข้างคุณน้ำเสียงของแคลร์เต็มไปด้วยความจริงใจและสายตาของเธอก็สื่อความรู้สึกที่อลิซไม่อาจปฏิเสธหลังจากแคลร์เดินจากไปอลิซนั่งอยู่คนเดียวในสวนความรู้สึกในใจเธอสับสนระหว่างความรู้สึกที่เพิ่งเกิดขึ้นจากคำสารภาพของแคลร์และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นกับเวโรนิก้าฉันควรจะทำยังไงดีอลิซพึมพำในคืนนั้นอลิซตัดสินใจไปหาเวโรนิก้าในห้องของเธอเวโรนิก้ากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างหน้าต่างที่เปิดรับลมเย็น
คุณดูเหมือนมีเรื่องอะไรในใจเวโรนิก้าพูดโดยไม่หันมามองฉันอลิสังเลก่อนจะพูดต่อแคลร์สารภาพความรู้สึกกับฉันวันนี้คำพูดนั้นทำให้เวโรนิก้าชะงักเธอปิดหนังสือและหันมามองอลิสแล้วคุณคิดยังไงอลิสสายหน้าฉันไม่รู้ฉันแค่รู้สึกว่ามันซับซ้อนฉันไม่อยากทำร้ายใครเวโรนิก้าลุกขึ้นและเดินมาหาอลิสสายตาของเธอเต็มไปด้วยความลึกซึ้งบางครั้งคุณต้องถามตัวเองว่าใครทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นใครที่ทำให้คุณอยากก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่แค่หยุดอยู่กับที่คำพูดของเวโรนิก้าทำให้อลิสรู้สึกเหมือนถูกปลุกให้คิดวันถัดมาแคลร์พาลิสออกไปเดินเล่นริมทะเลสาบในพื้นที่ของคฤหาสน์ทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตของแคลร์ฉันไม่เคยบอกใครมาก่อนแต่ฉันเคยล้มเหลวในความรักมาก่อนแคลร์สารภาพแต่ครั้งนี้ฉันไม่อยากเสียคุณไปเหมือนที่ฉันเสียคนอื่นแคลร์หยุดเดินและหันมาจับมืออลิสฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณมากไปกว่าความจริงใจถ้าคุณไม่รู้สึกเหมือนกันฉันจะถอยไปแต่ถ้าคุณมีโอกาสให้ฉันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับฉันในคืนนั้นอลิสนั่งอยู่ในห้องคนเดียวเธอหยิบสมุดบันทึกออกมาและเริ่มเขียนความรู้สึกของตัวเองแคลร์ตรงไปตรงมาและจริงใจเธอทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยแต่เวโรนิก้าเธอคือคนที่ทำให้ฉันตั้งคำถามถึงสิ่งที่ฉันเชื่อและทำให้ฉันกล้าหาญขึ้นในแบบที่ฉันไม่เคยเป็นอลิสปิดสมุดและถอนหายใจเธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอและความสัมพันธ์ของเธอกับทั้งสองคนอลิสมองออกไปที่ดวงจันทร์ในยามค่ำคืนเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างราวกับกระซิบคำตอบแต่ในใจของเธอยังคงเต็มไปด้วยคำถามหัวใจของฉันควรเลือกใคร